PB Channel ครับวันนี้อยู่กับ Gravastar V60 ครับคีย์บอร์ดจาก Alien ครับซึ่ง Gravastar ผมเคยรีวิวเมาส์ไปเว้ยเมาส์ของเขาอะรถสามารถเหยียบทับได้อะซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนทำกันแล้วก็ดีไซน์ของ V60 ตัวนี้ครับก็ไม่มีแบรนด์ไหนเรียนแบบเหมือนกันนะครับเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีความเป็นตัวเองสูงมากรุ่นนี้ครับคือ V60 เฉยๆนะครับไม่ใช่ V60 Pro ซึ่งเวอร์ชัน Pro เนี่ยที่ออกมาก่อนหน้านี้เขาจะใช้เคสเป็นอลูนะครับแล้วก็จะมีราคาแพงกว่าตัวนี้พอสมควรตัวเนี้ยใช้เคสเป็น PC ครับเป็นโพลีคาร์บอเนตเป็นเคสแบบใสนะครับมันก็จะมีราคาที่ถูกกว่าแล้วก็ความสามารถบางอย่างที่อาจจะดรอปกว่าหน่อยแต่ราคาเอื้อมถึงได้ง่ายคลิปวันนี้จะไล่ฟังครับเกี่ยวกับความสามารถของเจ้า V60 ตัวนี้แล้วก็ความสวยของเขาครับว่าสวยแค่ไหนแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า Gravastar V60 นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆลองดูดีไซน์ครับตัวเคสของเขาเป็น PC ครับโพลีคาร์บอเนตเป็นพลาสติกใสนะครับแล้วก็มันจะมีความแบบเนี่ยมีความเป็นเอเลี่ยนหน่อยสวยมากนะครับตอนนี้มีอยู่2สีครับคือสีดำตัวนี้ครับ Onyx Crystal อีกสีนึงจะเป็นสีชมพูนะครับคือ Crystal Rose ครับเป็นคีย์บอร์ดแบบ 60% ครับคีย์ทั้งหมดประมาณ64คีย์ก็จะมีลูกศรแต่ก็จะไม่มีเรื่องของ F-row เนอะก็ด้วยความที่มี64ปุ่มก็จะออกแนวเป็นคีย์บอร์ดเล่นเกมนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อเป็นหัว Type C ด้านซ้ายบนตรงนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ด้านขวาบนตรงนี้จะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับเวลากดก็สามารถสวิตช์โปรไฟล์ได้โดยที่ไม่ต้องไปปรับในซอฟต์แวร์เราอาจจะปรับเป็นโปรไฟล์1เป็น Valorant โปรไฟล์2เป็น Overwatch อะไรประมาณเนี้ยด้านหลังมีดีไซน์เหมือนกันโคตรสวยนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครสนใจใช่ไหมด้านหลังแต่เขาก็ยังอุตส่าห์ใส่ดีไซน์มานะครับแล้วก็จุดยาง4จุดนะครับเพิ่มความหนึบซึ่งด้วยความที่น้ำหนักของตัวคีย์บอร์ดค่อนข้างเบาตัวนี้เบามากนะครับบางครั้งนะเวลาที่ผมเล่นตัวคีย์บอร์ดมันแอบเลื่อนนิดนึงเพราะว่ามันเบาเนี่ยแหละปกติเราก็จะใช้คีย์บอร์ดอลูที่มันหนักๆใช่ป่ะเวลาเรากดเราลงน้ำหนักลงไปยังไงตัวคีย์บอร์ดก็จะไม่เคลื่อนแต่ตัวนี้มันเบามากมันก็เลยแอบจะมีเคลื่อนนิดนึงแต่จริงๆมันอยู่ที่แล้วแต่คนน่ะอยู่ที่การเล่นของคนด้วยแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ให้ของแถมมาค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นเบสิกครับสายเคเบิลเชื่อมต่อแบบเสียบสายเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่ดึงคีย์แคปที่ดึงสวิตช์ครับให้มาแยกกันเลยแล้วก็สวิตช์สำรองอีก4ตัวครับซึ่งตัวนี้เป็น UFO Magnetic นะครับซึ่งเพื่อนๆดูดีไซน์มันจะมีความกลมๆแล้วก็จะมีความแบบเป็นสวิตช์ของเอเลี่ยนเหมือนกันซึ่งแบรนด์นี้ไม่ได้ออกแบบล้ำๆแค่ตัวคีย์บอร์ดนะสวิตช์เขาก็ยังใส่ความล้ำลงไปซึ่งถือว่านี่น่าชื่นชมมากให้คู่มือมาเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ผ้าสำหรับทำความสะอาดมาด้วยนะครับซึ่งปกติเราจะไม่ค่อยเจอเนื้อแบรนด์ที่ให้ผ้าสำหรับทำความสะอาดมาแล้วก็จะมีแปรงไว้สำหรับทำความสะอาดตัวคีย์บอร์ดนะครับเป็นแบรนด์ที่ให้ของแถมมาเยอะเหมือนกันขอเล่าเรื่องของสเปคก่อนแล้วกันนะครับจริงๆถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน Pro ตัวเคสเนี่ยจะเป็นอลูนะครับอันนี้จะเป็นพลาสติกก็จะถูกกว่าแล้วก็เบากว่าแล้วก็เรื่องของค่าสแกนเรททั้งหมดเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 256,000 ซึ่งจะแตกต่างกับตัวโปรนะครับตัวโปรเนี่ยจะอยู่ที่ 512,000 นะครับแต่ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าสแกนเรทที่มันต่างกันแต่การเล่นจริงมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นมันไม่ได้เหมือนพวกเมาส์ที่มีโพลีเรทต่างกันนะครับแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะครับตัวเลขเนี่ยมันต่างกันก็จริงแต่ความรู้สึกในการใช้งานจริงๆผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้แตกต่างกันจนเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะครับในเรื่องของคีย์บอร์ดนะส่วนเรื่องอื่นๆก็จะเหมือนตัวโปรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลทเรื่องของสวิตช์ก็ใช้เป็น UFO Magnetic เหมือนกันนะครับไม่ได้มีความอะไรแตกต่างกันในเรื่องของประสิทธิภาพในการเล่นเท่าไหร่นะด้วยความที่คีย์แคปเขาเป็น PC Polycarbonate นะครับไฟจะรอดแล้วก็รอดค่อนข้างสวยนะครับแต่ถ้าเกิดเราแบบเวลาเรามองด้านบนมันจะเหมือนเป็นที่กรองแสงอยู่คือไฟมันจะไม่ได้ทิ่มตาเรามากแต่ถ้าเกิดเราพลิกดูด้านข้างนะครับไฟจะค่อนข้างสว่างเพราะว่าแสงไฟมันจะโผล่ออกจากด้านล่างได้ง่ายกว่านะครับตรงนี้มันจะไม่ได้มีอะไรกรองแสงแต่ด้านบนมันจะมีอะไรกรองแสงไว้อยู่นะครับก็จะไม่ได้แสบตาเวลาเราใช้งานในตอนกลางคืนอะไรแบบนี้คือคีย์แคปเขาเป็น PC Polycarbonate นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีการขัดที่มันจะทำให้ตัวคีย์แคปมีความฝืดๆตรงนี้ไม่ลื่นนะตรงนี้ไม่ลื่นนะครับแต่ตรงนี้ลื่นนะขอบจะลื่นนะตรงนี้จะไม่ลื่นแล้วก็ตัวฟอนต์เหมือนจะเป็นการพิมพ์ลงไปปกตินะครับซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ทนทานเท่าไหร่นักนะครับในเรื่องนี้เพจด้านในเป็นอลูธรรมดานะครับแล้วก็ไฟจะลอดด้านล่างนะครับเวลาเรามองด้านล่างจะเห็นถึงสีของไฟสวยเหมือนกันนะแล้วก็ตรงนี้ครับเวลาเรากดปุ่มปรับเปลี่ยนโปรไฟล์ใช่ไหมตรงนี้ก็จะมีคำว่าเกมมิ่งแล้วสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามโปรไฟล์ที่เราเซตนะครับนี่เกมมิ่งสีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้นะครับตามโปรไฟล์ที่เราเซตไว้รวมถึงโหมดไฟเหมือนกันโหมดไฟมันก็จะเปลี่ยนตามโปรไฟล์ที่เราเซตไว้เหมือนกันแล้วก็นี่ครับ Gravastar UFO Magnetic Switch นะครับซึ่งที่ทางฝรั่งเขาจัดเทียร์ไว้สวิตช์ตัวเนี้ยมันอยู่ในทีเดียวกับพวก7 Pro เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสวิตช์ตัวนี้ไม่กระจอกนะครับแล้วก็อยากจะให้ดูเรื่องของดีไซน์อันเนี้ยน่าจะเป็นสวิตช์ที่ทาง Gravastar พัฒนาเองนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยเขาจะมีโลโก้ของ Gravastar อยู่นะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาไป OEM ของแบรนด์ไหนนะไม่มีข้อมูลแล้วก็ตัวนี้ใช้แรงกดไม่เยอะนะครับประมาณ40 กรัมฟอร์นะครับวัสดุบุโฟมด้านในนะครับใส่โฟมไปประมาณ4ชั้นนะครับพวกโครอนอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวไปฟังเสียงกันดูนะครับว่าโฟมบวกกับเคสพลาสติกนะครับบวกกับสวิตช์ UFO ตัวนี้เสียงประมาณไหนนอกจากคีย์บอร์ดสวยแล้วสวิตช์สวยแล้วหน้าเว็บการตั้งค่าก็สวยเช่นกันเพื่อนๆลองดูโคตรแนวโคตรล้ำนะครับพอกดเข้ามานะครับด้านซ้ายบนก็จะเป็นเรื่องของโปรไฟล์นะครับที่เราสามารถกดปุ่มลัดเนี่ยให้มันสลับโปรไฟล์4โปรไฟล์นี้ได้มาดู performance setting กันนะครับกด select all key นะครับแล้วก็ execution point สามารถปรับได้ต่ำสุดอยู่ที่ 0.005 นะครับซึ่งก็คือค่าที่ต่ำโคตรนะครับอันนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่เล่าแล้วอันนี้มันแล้วแต่คนจริงๆแล้วแต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวคนรีวิวนะต้อง1 อัพนะครับผมเล่นไวกว่านี้ไม่ได้นะครับแก่แล้วก็ Rapid Trigger ครับต่ำสุดอยู่ที่ 0.005 เช่นกันนะครับ Advanced Setting ครับเป็นเรื่องของการเซต Dead Zone นะครับแล้วก็ Polarity Rate สูงสุดสามารถเลือกได้ที่ 8,000 เลย RGB Setting ครับเซตโหมดไฟมีให้เลือกหลายโหมดมากนะครับแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆลองดูอันนี้เป็นความสว่างที่ 13% เดี๋ยวผมจะปรับเป็น 100% นี่คือ 100% โคตรสว่างทิมตามากนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองด้านล่างจะเห็นได้ชัดนะครับด้านบนเนี่ยมันจะเหมือนเป็นไฟกรองเล็กๆนะครับก็จะไม่ได้แสบตาเรามากนะครับอันนี้อยู่ที่เราปรับเลยแต่จะบอกว่าไฟของตัวนี้สว่างมากนะครับทิมตามากๆแล้วก็อินดิเคเตอร์ไลท์ก็ตรงไอ้คำว่าเกมมิ่งตรงด้านซ้ายบนตรงนี้แหละCustom Key ก็เป็นเรื่องของการรีแมปปุ่มนะครับแล้วก็ Advanced Key Function เรื่องของฟังก์ชันล้ำๆนะครับ SOCD MT DKS อะไรประมาณนี้นะความรู้สึกในการใช้งานจริงนะครับจากการที่อยู่กับคีย์บอร์ดตัวนี้ระยะเวลาหนึ่งผมขอแยกเป็น2เรื่องแรกเรื่องของดีไซน์มันล้ำมากมันล้ำแล้วก็แบบแปลกมากนะครับไม่มีแบรนด์ไหนเรียนแบบไม่มีแบรนด์ไหนทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคสเรื่องของสวิตช์หน้าตาแปลกๆเรื่องของหน้าเว็บที่สวยๆนะครับอันนี้มันแล้วแต่คนนะครับบางคนก็อาจจะไม่ได้ชอบดีไซน์นี้ก็ได้ใช่ปะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกแล้วก็ไม่ได้มีความมินิมอลบางคนจัดโต๊ะแบบมินิมอลคิดว่าก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากับคีย์บอร์ดตัวนี้เท่าไหร่แต่ให้รู้ไว้ว่ามันล้ำมากนะครับอีกเรื่องนึงเรื่องของ performance ครับผมคิดว่าในยุคนี้คีย์บอร์ด performance มันอาจจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้งานจริงไม่ได้เจอเรื่องของอาการหลอนใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่เราก็ควรที่จะตั้งค่าให้มันเหมาะกับการเล่นของเราเนอะแล้วก็สวิตช์ UFO Magnetic ตัวนี้ผมคิดว่าก็เป็นสวิตช์ระดับท็อปเทียร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ให้ฟีลลิ่งการพิมพ์ที่ค่อนข้างท็อปแล้วก็เสียงละมุนมากผมรู้สึกว่าเป็นเสียงที่ไม่ได้ลั่นไม่ได้ดังจนเกินไปคิดว่าเพื่อนๆฟังก็น่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญเช่นกันผมคิดว่าเป็นเรื่องของ keycap นะครับที่เขามีการขัดให้มันมีความด้านมีความฝืดพอสมควรอันเนี้ยนิ้วเปียกๆไม่ลื่นเลยนะครับแต่อย่างที่บอกด้วยความที่ฟอนต์ภาษาอังกฤษตรงเนี้ยเขาเหมือนเป็นการพิมพ์ลงไปนะครับมันก็อาจจะไม่ได้มีความคงทนเท่ากับการฉีดสีลงไปซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของพวก keycap แบบใสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ข้อสังเกตนิดหนึ่งข้อนะครับสวิตช์ตัวนี้ hot swap สวิตช์ได้นะครับแต่ตอนแงะระวังนิดนึงนะครับคือผมลองแงะสวิตช์ออกมานะครับมันพังไปตัวหนึ่งเลยนะครับก็มันค่อนข้างที่จะดึงยากนิดนึงนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนสำหรับคนที่อยากจะ hot swap นะครับระวังมันพังนิดนึงอย่างที่บอกไปมี2รุ่นให้เลือกนะครับรุ่นธรรมดากับรุ่นโปรนะครับราคาต่างกันคิดว่าน่าจะราวๆ 2,000 นะครับรุ่นโปรก็อาจจะได้สเปคที่ดีกว่านิดนึงเคสเป็นอลูเพิ่มความพรีเมียมเพิ่มน้ำหนักอะไรประมาณนี้แต่ตัวนี้ก็เป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมากกว่านะครับแต่ความรู้สึกในการเล่นจริงผมคิดว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนั้นนะครับก็ Gravastar วางขายเลยนะครับไปช้อปปิ้งแล้วกันผมทิ้งช่องทางการซื้อไปแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะหาคีย์บอร์ดของ Alien มีขายแล้ววันนี้ครับ